สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสว่านโรตารี่ไร้สายตัวนี้นะครับยี่ห้อโอซุกะนะครับตัวนี้ไร้แปลงถ่านด้วยนะครับโอเคเราไปชมกันนะครับแล้วก็มาเปิดดูนะครับความยาวตัวนี้43เซนนะครับความกว้างอยู่33เซนนะครับความหนาของตัวกล่องเนี่ยประมาณ12เซนนะครับตัวกล่องนี้นะครับหนาแน่นแล้วก็แข็งแรงมากตัวล็อกตัวนี้มันก็เป็นเหล็กนะครับถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวถ้านานๆไปมันก็จะกร่อนะครับมันสามารถหักง่ายนะครับเรามาเปิดดูข้างในนะนี่ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับมีใบรับประกันนะครับอันนี้รับประกันอยู่ที่6เดือนนะครับมีดอกสว่านนะครับนี่นะครับมีดอกสกัด2ดอกนะครับก็คือดอกแฉกแบนแล้วก็ดอกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีดอกจอกคอนกรีตมีเบอร์6เบอร์8แล้วก็เบอร์10นะครับอันนี้คือตัวดักฝุ่นนะครับเวลาเราเจาะผนังนะถ้าเราเนี่ยไปแนบกับผนังมันก็จะดักฝุ่นเข้ามาในนี้นะครับไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับมีแฮนด์จับด้วยนะครับมีแบตมาให้1ก้อนนะครับแบตเตอรี่โอซุกะนี่นะแล้วก็นี่คือที่ชาร์จแบตนะครับสว่านโรตารี่ไร้สายไร้แปลงถ่านโอซุกะรุ่น OSRH-26 โอซุกะราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,690 นะครับอาจจะขึ้นลงมากกว่านี้แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 5.4 กิโลกรัมนะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 0 ถึง 1,200 รอบต่อนาทีนะครับอัตราผลกระแทกนะครับ 0 ถึง 5,300 รอบต่อนาทีนะครับเรามาดูวิธีใช้งานนะครับแล้วก็เอาแบตใส่เข้าไปเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเรามาดูโหมดของมันนิดนึงนะก็อันนี้ก็จะเป็นโหมดจ่อทั่วไปอันนี้ก็จ่อพร้อมกระแทกนะครับส่วนโหมดนี้ก็คือจ่อสกัดอย่างเดียวนะครับเวลาเราจะใส่ดอกเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยถ้ามันไม่เข้านะเราก็หมุนหาร่องมันนี่นะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับก็แน่นนะครับถ้าเราใช้โหมดสกัดนี้นะครับไอตัวดอกเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้นะถ้าสมมติว่าเราจะวางแนวนี้เราก็ต้องมาปรับตรงนี้นิดนึงครับคลายไม่ได้นะครับหมุนมานิดนึงอย่างนี้แล้วมันจะทำให้ตัวนี้คลายได้นะครับแล้วก็หันทิศไปในแนวที่เราโอเคแล้วเราก็กลับไปที่สกัดนะครับก็สามารถใช้ได้นะลองเสียงดูนะเสียงดีนะครับเสียงแจ๋วมากนะครับเวลาเราจะคลายดอกออกนะครับเราก็แค่กดตรงนี้ดันตรงนี้เข้าไปนิดนึงแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแค่นี้นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับเขามีมาให้ก้อนเดียวนะครับแต่ว่ามันสามารถใช้ได้กับแบตเตอรี่ของโอซุกะนะครับอย่างอันนี้คือแบตของตัวสว่านบล็อกนะครับก็มันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับสีมันต่างกันนะครับแต่ว่าหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเราลองเอาของตัวสว่านบล็อกใส่เข้าไปนะนี่นะครับใช้ร่วมกันได้นะครับตัวนี้คือตัววัดกาลระยะนี่นะเราก็สามารถกาลระยะว่าจะเจาะกี่มิลถ้ามาชนผนังปุ๊บก็คือได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้งานดูนะครับว่าเป็นยังไงนะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองสกัดแล้วก็จ่อแท่งเสาคอนกรีตตัวนี้นะครับ
โอเคหลังจากที่ผมลองใช้งานดูนะครับถือว่าตัวเนี้ยเยี่ยมมากๆนะครับตัวนี้นะเราก็ไม่ต้องต่อปลั๊กไฟไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับเพราะมันมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่แล้วนะครับหน้างานไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถใช้ได้นะครับไม่ต้องลากปลั๊กให้มันเกะกะวุ่นวายนะครับสว่านโรตารี่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปแต่มันก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับกำลังเหมาะมือนะครับผมก็ใช้สว่านธรรมดานะผมจ่อเสาคอนกรีตสำเร็จรูปเพื่อจะเสียบเหล็กคานนะครับกว่าจะจ่อได้นี่เสียเวลามากเลยนะครับแล้วก็เราใช้แรงเยอะมากนะครับต้องดันต้องกดต้องโหกว่าจะจ่อได้และแถมได้แค่ลึกแค่นิดเดียวเองนะครับแต่ตัวเนี้ยแรงสุดยอดนะครับเมื่อกี้ผมจ่อนิดเดียวเองมันลึกประมาณ 6-7 เซนเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับเหมาะมากสำหรับงานรับเหมางานรับงานทั่วไปงาน DIY ต่างๆนะครับโอเควันนี้ผมก็มารีวิวตัวสว่านโรตารี่ไร้แปลงถ่านไร้สายโอซูกะนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจตัวนี้นะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ